เย้สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปกันที่สวนรถไฟกันนะ ไปเปล่าเราจะไปกัน เราจะไปที่ไหนครับ สวนรถไฟค่ะ ไปเลย เย้กรุณากดปุ่มสีเขียวเพื่อรับบัตรค่ะกรุณารับบัตรขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราขอมาออนแล้วนะครับ ต่อไปเราจะต้องขึ้นไป อันนี้เราจะต้องนั่งไปไหนครับ ต้องไปห้าแยกลาดพร้าวเลยเหรอ ใช่ ห้าแยกลาดพร้าวตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้5 โมงครึ่งแล้วรถไฟจะปิดแล้วครับ เราจะไปนอนที่นู่นกัน มองเกษตรแล้ว ถึงแล้วนะครับทุกคน เราจะไปกันสวนรถไฟเราจะต้องไปยังไงอะ เหมือนจะลงผิด แย่ละแย่ละอันตราย เขาบอกว่ามันเหมือนว่าจะลงผิดที่ ไม่ เราลงนี่แหละ ลงอันนี้แหละ ลงห้าแยกลาดพร้าวเหรอ ใช่หรือเปล่าวะ ใช่ดิ เราขึ้นรถไฟอีกรอบนึงนะทุกคน แย่ละอ่ะ ไปลองดูกันว่าจะไปถึงหรือไม่ ยัยเอาซอสปัดนี่หว่า มุกครับมุก นี่เราเจอดาร์คเวเดอร์ครับทุกคน เราจะไปถ่ายรูปเขานะครับ เราจะร่วมช่วยบริจาคกันนะครับไปถ่ายรูป เฮ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับเป็นไง โอ้โห สุดยอดครับ รู้สึกมีพลัง โคตรเท่ โอ้หัวร้อนไม่ใช่เหงื่อออกเลยนั่งกันแล้วโอ้อันนี้ไปไหนครับเนี่ย ตอนนี้เราอยู่5 แยกลาดพร้าวเราจะต้องเดินขึ้นสะพาน เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งขนุน ใช่ เขาส่งรถไฟอยู่ฝั่งนู้นนะ ไกลมาก ว้ายแค่เดินก็เหนื่อยแล้วเนี่ย กลับบ้านเถอะ โอ้เหนื่อยมากแค่ขึ้นบันไดนะเนี่ย ชีวิต รถไฟเลย ตอนนี้เหงื่อชุ่มแล้วครับตัวเปียกหมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราเจอข้าวเย็นแล้วนะครับทุกคนอาหารเย็นครับทุกคนอาหารเย็นวันนี้ ลูกหนักชิงชาติสวรรค์ไทยถึงแล้วมีดนตรีด้วยครับทุกคน ซึ่ง จากคราวที่แล้วก็ ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไร ไปดูกันเลยไป ไป ไม่ชม ถึงแล้วนะครับทุกคน สวน ส่วนรถไฟ สวนรถยนต์ครับ ใหญ่ เพราะว่ามีแต่รถยนต์ครับ ไม่มีรถไฟ บรรยากาศดีมากเลยนะส่วนรถไฟ โอ้โห แต่อยากปั่นจักรยานมาก แต่ว่าเราลืมเอาบัตรประชาชนมานะคะ เราก็เลยไม่ได้ปั่น ดูคนอื่นปั่นเอา มีดนตรีด้วยครับ เห็นไหม มีดนตรีเล่นสนุกสนาน ไม่ถึงนั่งชิว อ๋อ ค่ะ นั่งชิวเหรอ หัวใจของฉันไม่มีใครที่เข้าใจเราหรืออาจเป็นเรา เหมือนว่าจะไม่ได้มาปั่นจักรยานแต่ก็มาฟังเพลงได้นะครับ มีดนตรีไม่รู้มีทุกวันหรือเปล่า ตาที่ละรินไม่มีเธออยู่ตรงที่ข้างๆฉัน ไปไหน หืม ไม่มีที่จะไปแล้ว ไม่ที่จะไปแล้วครับ เออ ไม่มีจักรยานแล้วรู้สึกแบบอ๋อ เหนื่อย ชีวิต อ๋อ คนดูอ้วกแตกแล้ว วันนี้ก้มครับก้มไปถ่ายคู่กับดอกไม้แล้วครับ อ๋อทุกคนตอนนี้มันก็มืดแล้วเนาะ เราก็จะตัดจบตรงนี้เลยนะครับ ว่าแต่เดี๋ยวก็สักพักก็จะกลับเลยนะครับ เดี๋ยวดูดนตรีสักพักหนึ่งมืดแล้วถ่ายอะไรไม่เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับ ครับก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เราจะถ่ายอะไรไปบ๊ายบาย